بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله นะครับก็ขอชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Taala นะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสเจอวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ที่4เลยนะครับแล้วก็หัวข้อที่จะได้พูดคุยกับพี่น้องในเช้าวันนี้นะครับว่านักสู้แท้ยังแพ้ชัยฏอนรอบที่แล้วผมมาอาทิตย์แพ้นักสู้รอบนี้แพ้ชัยฏอนรอบหน้าไม่ต้องแพ้อะไรมีแพ้แล้วก็เลยต่างนะฉะนั้นเราบอกว่ารอบนี้เรานักสู้แท้ยังแพ้ชัยฏอนอันดับแรกนะครับพี่น้องมันเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งนะอัลลอฮ์สร้างมาในโลกนี้นะครับไม่มีใครที่ไม่มีศัตรูมีฝ่ายแดงต้องมีฝ่ายน้ำเงินนะฮะมีสีนู่นต้องมีสีนั่นนะมีพรรคนั้นต้องมีพรรคนี้มีเธอต้องไม่มีฉันมีฉันต้องไม่มีเธอมีหมดในสังคมจริงไหมครับศัตรูหรือคู่ปรับเนี่ยมันมีตลอดในสังคมบางครั้งสามีภรรยาเป็นมิตรกันมาตั้งนานบางจังหวะกลายเป็นศัตรูกันก็มีจริงหรือไม่นี่เป็นสัจธรรมปกติเลยนะอัลลอฮฺตะอาลาสร้างนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามขึ้นมายังไม่ได้เป่าวิญญาณด้วยซ้ำมีศัตรูแล้วอิบลิสประกาศเป็นศัตรูแล้วเขาเรียกว่าแอนตี้ตั้งแต่แรกพบเลยดังนั้นวันนี้พี่น้องมนุษย์เราโดยเฉพาะในฐานะมุมินมุสลิมผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ย่อมซักไม่ปล่อยให้เราอยู่โดยไม่มีศัตรูเพราะอะไรรู้ไหมครับคนยิ่งมีโจทย์เยอะเขาต้องฟิตตัวเองมากขึ้นเท่านั้นดารายิ่งดังต้องเซฟตัวเองมากขึ้นทวีคูณดาราโนเนมเนี่ยไปเดินแทบตายยังไงก็ไม่มีใครสนใจเลยนะเวลามีชื่อเสียงใช่ไหมหมอนะไปต้องพรางหมดเลยนะใส่วิกบ้างใส่แว่นอะไรเพื่อไม่ให้คนจำทำไมเพราะศัตรูเยอะพลาดอะไรนิดเดียวเป็นเรื่องยาวทันทีมุสลิมมีศัตรูขึ้นมาในโลกดุนยานั้นอัลลอฮ์ให้อนุมัติให้มันมีและเป็นศัตรูกับเราได้เพื่ออะไรไม่รู้ไม่ใช่อัลลอฮ์ซาลิมไม่ใช่อัลลอฮ์อาธรรมเราแต่หนึ่งเป็นบททดสอบที่มีระหว่างเรากับอัลลอฮ์สองเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักตัวเองเสมอว่าอยู่ดุนยาอย่าประมาทนะเพราะคนผู้ที่จะจ้องเล่นงานท่านมีตลอดเวลานั่นคือชัยฏอนดังนั้นเวลาบอกว่าชัยฏอนพี่น้องอุดมการณ์ชัยฏอนมีชัดเจนจำได้ไหมครับเวลาวันที่มันถูกออกจากสวรรค์ของอัลลอฮฺอิบลิสเวลาผมพูดถึงชัยฏอนผมพูดถึงหัวมันเลยนะไม่ต้องพูดระดับสมาชิกพรรคเพราะเยอะและจะไปไล่สมาชิกนี่วุ่นวายหมดเลยเราคุยหัวหน้าเลยบอกว่าอิบลิสละนะตุลลอฮ์อะลัยฮิบอกกับอัลลอฮ์ครั้งสุดท้ายก่อนมันจะออกจากสวรรค์ว่าอัลซิรนีอิลายอมิยบะอาซุนจงประวิงเวลาฉันเถิดยาอัลลอฮ์ประวิงเวลาในที่นี้ขออย่าให้มันตายขอมีชีวิตต่อไปจนวันเกียรติจนวันฟื้นคืนชีพเลยพี่น้องอิบลิสขออัลลอฮ์ไม่ให้ตายนะจ๊ะเมื่อขออย่างนั้นอิบลิสบอกอีกว่าในยะที่มันจะอยู่ในดุนยาตลอดกาลนั้นละอักอุดันละฮุมซิรอตะกัลมุสตะกีมข้าจะไปขวางหนทางของพระองค์ที่เที่ยงตรงทั้งหมด
เจนว่ามันจะขวางทางหนทางใดที่จะนำสู่อัลลอฮ์เราจะพบอิบลิสขวางทางตลอดนี่คือประกาศการเป็นศัตรูแล้วการเป็นศัตรูของอิบลิสมันก็ยืนยันอีกว่าและอาตียินนะฮุข้าจะเข้ามาหาพวกเขานะครับมินบัยนิไอดีฮิมวะมินคัลฟิฮิมข้าจะไปทางข้างหน้าเขาจะเข้าทางข้างหลังเขาวะอันไอมานิฮิมวะอันชะมาอิลิฮิมจะเข้าไปทางขวาจะมาทางซ้ายสี่ทิศอิบลิสขออัลลอฮ์หมดเลยจะล่อลวงมนุษย์ให้ถึงที่สุดศัตรูเวลารบกับเราเนี่ยส่วนใหญ่มาข้างหน้าขี้คลาดเลยก็มาข้างหลังแต่อิบลิสสัญญาว่าจะมาสี่ทิศเลยให้ไหมครับให้อัลลอฮ์ให้ทำไมอัลลอฮ์ไม่จำกัดและไม่ปราบมันไปเลยเราจะได้ดีหมดเลยก็บอกแล้วเป็นบททดสอบและอัลลอฮ์ก็เตือนด้วยว่าชัยฏอนนั้นละกุมอาดูชัยฏอนนั้นมันเป็นศัตรูสำหรับพวกเจ้าเมื่ออัลลอฮ์บอกว่าเป็นศัตรูไม่มีใครหรอกครับพี่น้องรู้ว่าตัวเองมีศัตรูแล้วจะไม่เตรียมพร้อมถ้าเรารู้ว่ามีคนจ้องเล่นเงินอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมเลยลูกน้องบริการเตรียมตัวนี่อัลลอฮ์บอกชัยฏอนเป็นศัตรูเลยนะฟัตตะคิดูฮุอาดูวะดังนั้นเจ้าจงยึดมันเป็นศัตรูเช่นกันไม่มีสมานฉันท์กับชัยฏอนเลยไม่มีนะฮะพี่น้องสมานฉันท์ไม่ได้เพราะชัยฏอนบางรายจงยึดมันเป็นศัตรูแล้วเมื่อมันขอกับอัลลอฮ์อย่างนั้นแน่นอนพี่น้องเมื่อมันพูดมันทำจริงชัยฏอนจึงได้รับเขาเรียกว่าอิบลิสนะไม่ตายอยู่ในดุนยาล่อลวงมนุษยชาติและการล่อลวงของมันของบรรดาชัยฏอนมีระบบและมีสติท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุจึงบอกว่าของบาติลที่มีระบบระเบียบมันจะชนะของฮักที่ไม่มีระเบียบจริงไหมฮะบางทีเราทำงานไม่ค่อยมีระบบระเบียบอะไรก็ได้นึกจะทำเลยแต่ศัตรูอิสลามเขาจะทำอะไรสักอย่างเขาประชุมเขาวิเคราะห์เขาวิจัยเขาวางแผนเป็น10 ปีจึงจะออกหนึ่งโปรเจกต์ของเราคิดเลยทำเลยนะไม่ต้องมีระบบระเบียบอะไรนั้นไม่เป็นไรอัลลอฮ์ช่วยสุดท้ายเป็นไงครับอัลลอฮ์ช่วยนะนบีรบยังมีแผนนบีรบยังต้องประชุมซอฮาบะห์ชัยฏอนมีแผนในการหลอกคนหนึ่งให้ทรยศอัลลอฮ์มันไม่อยู่หลอกมาถึงให้ทำซีนาเลยเอาเลยไม่ถ้ามาหลอกอย่างนั้นไม่มีใครทำหรอกเอาเลยสมมติกราบไหว้เจ้าเห็นไปเลยชีริกกุฟรเลยมันไม่ทำอย่างนั้นจะหลอกใครมีสเต็ปขั้นตอนกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ตกหลุมเขาซะแล้วอัลลอฮ์จึงเตือนว่าวะลาตัตตะบิอูขุตุวาติชชัยฏอนอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าอย่าตามชัยฏอนนะฮะแต่อัลลอฮ์บอกว่าจงอย่าตามก้าวเดินของชัยฏอนอุลามะอธิบายว่าทำไมต้องใช้คำว่าก้าวเดินน่ะเพราะชัยฏอนหลอกคนเนี่ยลงทีละสเต็ปมันหลอกนะครับพี่น้องมันไม่หลอกต้องเหมือนที่ผมบอกท่านเมื่อกี้กูฟรหลอกอันดับแรกจะให้กูฟรต่ออัลลอฮ์ทำได้ไหมไม่สำเร็จหลอกให้มันทำเรื่องบิดอะห์บิดอะห์ไม่สำเร็จหลอกให้ทำเรื่องมัฟดูนเข้าใจมัฟดูนไหมมัฟดูนนี่อย่างเช่นอาบน้ำละหมาดนี่พี่น้องล้างอวัยวะ3 ครั้งนี่อาบน้ำว่าล้างครั้งเดียวยกเป็นหัวนะครับมือเท้าอะไรเนี่ยล้าง3ดีกว่าล้าง1มันหลอกให้เราล้างแค่1คนเพราะไอ้คนแบบนี้หลอกให้มันชีริกก็ไม่ทำแล้วให้มันทำบิดอะห์ก็ไม่ทำให้มัน
ทำสิ่งที่ได้บุญน้อยๆก็และเวลาอยู่กับสิ่งบุญน้อยๆมันไม่ลดละความพยายามมันหลอกไปเรื่อยๆจนให้เราทิ้งสิ่งที่เป็นสุนัตสุดท้ายเมื่อทิ้งเห็นสิ่งสุนัตเป็นเรื่องปกติได้มันจะหลอกเรื่อยๆจนทิ้งสิ่งวาญิบได้สักครั้งมันไม่ท้อในการหลอกนะครับพี่น้องมันไม่เคยท้อชัยฏอนไม่เคยกลัวคนอะไรนะครับมันไม่หยุดหลักฐานในการที่ว่าพี่น้องชัยฏอนไม่หยุดนะเคยฝันร้ายไหมฝันร้ายมาจากชัยฏอนนะเราหลับเรียบร้อยแล้วแต่มันยังทำงานอยู่มันยังทำงานมันไม่มีหยุดพักนะครับพี่น้องจังหวะทุกเวลาเคยไหมคนคนหนึ่งทำชั่วตอนตี 3มีไหมครับแล้วแปลของชั่วมันจะเกิดตอนมืดๆมันไม่หยุดในการทำเพราะอุดมการณ์มันตั้งแล้วถ้าพูดง่ายๆบอกกูจะหลอกมึงบอกกูจะหลอกมึงมาอุดมการณ์ดีแล้วกูจะไม่พักอะไรทั้งนั้นเป้าหมายเอามึงลงจะรันดำกับกูให้ได้เราวันนี้นะที่ทำงานแล้วก็โอยไม่ไหวแล้วโอยเหนื่อยทำอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยเพราะอุดมการณ์เราแพ้ชัยฏอนถ้าอุดมการณ์เรามีกูจะทำข้าจะทำให้เข้าสวรรค์ไม่ได้อินชาอัลลอฮ์เหนื่อยไหมครับทำงานให้อัลลอฮ์เหนื่อยไหมพี่น้องทำงานศาสนาเพื่ออัลลอฮ์กรรมการเวลาประชุมกันเวลาจะทำบรรยายคิดว่าไม่โดนต่อต้านนะครับถ้าเราบอกโอ้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยไม่เอาแล้วเลิกดีกว่าไหมเลิกจบแสดงว่าเขาเรียกแฮมมุ่งหรืออุดมการณ์เป้าหมายเรายังไม่เข้มข้นเหมือนอิบลิสเมื่อมันตั้งใจจะหลอกแล้วตั้งแต่ดูขุดวาติชัยฏอนดูอัลลอฮ์รักอย่าตามเก้าของชัยฏอนนะหะดีษพี่น้องจำได้ไหมคนวะรอดูพี่น้องมันไม่กลัวคนวะรอมันไม่กลัวคนอาเลมคนยิ่งอาเลมเท่าไรชัยฏอนยิ่งอาเลมเท่านั้นมันไม่ไปหลอกผู้กองหลอกเอาระดับจ่าไปนะพี่น้องนะไประดับจ่าไปว่าพี่น้องนบีซุลกิฟลีเนี่ยนะครับพี่น้องเมื่อครั้งตอนท่านเป็นนบีแรกๆนะนบีซุลกิฟลีนี่แปลกนะครับพี่น้องกลางคืนจะไม่นอนอิบาดะห์ท่านจะนอนกลางวันแป๊บเดียวแค่นั้นเองแล้วคนจะไม่รบกวนนบีซุลกิฟลีเวลากลางวันที่ท่านนอนอิบลิสประชุมหารือพี่น้องใครจะไปหลอกนบีซุลกิฟลีได้ใครจะไปรบกวนนบีซุลกิฟลีใครจะกล้าพี่น้องชัยฏอนลูกกระจอกไม่ต้องคิดเลยอิบลิสตัวพ่อข้าเองไปเลยพี่น้องหลอกระดับนบีไประดับหัวหน้าแต่ไม่สำเร็จนะครับผมเลยบอกว่าระดับอาเลมแบบเราเนี่ยนะจะรู้จะวรบอาเลมขนาดไหนในคลังมันมีเรียบร้อยแล้วเอานี่เกรดซีเอาเกรดซีไปเลยกองทัพแรกลุยไอ้นี่เกรดเอเอาไปเกรดเอชัยฏอนจึงไม่หลอกต้องครูไว้กินน้ำท่อมไงเพราะถ้าเอาระดับหลอกน้ำท่อมมีไหมพี่น้องเอาไว้พวกเราว่างๆไม่มีบรรยายต้มกินสักหม้อมันไม่หลอกแล้วมันหลอกยังไงมาอีกรูปแบบนี่ตัวครูใช่ไหมเอาส่งอุสตาดเราไปเลยพี่น้องระดับอุสตาดยังไงไม่หลอกกินน้ำท่อมไม่หลอกทำบิดาไม่หลอกทำชิริกหลอกให้ริยะหลอกให้ซุมอะหลอกให้ตะจับบุตรหลอกให้เหลืออำนาจหลอกให้เย่อหยิ่งพังไหมแล้วมันหลอกยังไงมันรู้บางท่านชอบคนแบบไหนผมต้องเอาใจมันว่าเลยนะอิหม่ามบรรลุชอบสไตล์ไหนผมต้องเอาใจให้ได้มันรู้ยังไงพี่น้องประสบการณ์ผิดกันมันหาทางให้ได้จนเราหลวมตัวสู่มันไงครับพี่น้องไอ้นี่ชอบสไตล์นะไปเลยท่านนี่มาชาอัลลอฮ์ท่านนี่มาชาอัลลอฮ์เข้มแข็งวะเราะห์อามาติบัดมาเลยพี่น้องจมูกเดิม2 เซนเท่านั้นเวลาโดนชมนิดเดียวมันจะเปิดนะมาพอตะกะปุ๊บฉกอัลลอฮ์บอกอย่าตามในหะดีษเนี่ยพี่น้องคนอาเลมคนนี้
มีหญิงคนหนึ่งป่วยไข้มารักษาอยู่กับเขาและแกก็วะเราะห์อาเลมจริงๆนะในหะดีษนะพี่น้องแกทราบไหมคนที่เอาผู้หญิงมาอยู่นั้นนะฉันไม่ยุ่งกับสตรีรักษาได้แต่ไม่ยุ่งเลยเคร่งครัดสัตว์นะพี่เชื่อใจหมดเลยมาชาอัลลอฮ์โตเขาเรียกโตอะไรว่าเขาเรียกอะไรโตอาเลมอุลามะคนนี้อาบิดคนนี้เข้มแข็งมากๆอยู่คนละหลังพี่น้องเวลากับข้าวเอาไปตั้งเสร็จกลับพี่น้องไม่ทักไม่เรียกไม่อะไรไปเนี่ยอิบลิสชัยฏอนกระซิบกระซาบมันไม่บอกว่าเอาเลยผู้หญิงตัวคนเดียวแล้วจัดการเลยไม่ทำแน่นอนคนเก่งคนดีขนาดนี้คุยกันสิลองถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้างไม่ต้องอะไรเยอะถามสารทุกข์สุขดิบนะเริ่มจากถามสารทุกข์สุขดิบแกก็เป็นยังไงเอาอายุแกประหลาดถามไปเรื่อยๆพอถามไปเรื่อยๆจากเวลาปกติแกอามัดอิบาดัตเริ่มหมดเวลากับการคุยกับสตรีสุดท้ายคุยไปคุยมาพี่น้องนบีจึงเตือนไงชายหญิงอย่าอยู่สองนะจะเป็นใครก็แล้วแต่อัชชัยฏอนซาลิซุฮุมะชัยฏอนจะเป็นคนที่สามทันทีเรียบร้อยพี่น้องวะเราะห์อะไรเนี่ยฉันต้องคุยก่อนทักทายก่อนใกล้ชิดก่อนสุดท้ายซินาเลยเมื่อซินาปรากฏว่าท้องชัยฏอนบอกถ้าคนรู้ว่าทำตามผู้หญิงท้องนะจบชีวิตเธอทำยังไงอ่ะฆ่าซะแล้วบอกพี่น้องเขาว่าป่วยจนตายคนอาเลมพูดอะไรคนก็เชื่อทำไหมครับไม่เหลือฆ่าแล้วฝังพี่เขามาญาติพี่น้องมาเอาไปไหนแล้วสตรีนั้นเสียชีวิตไปแล้วตายไม่มีใครติดใจเลยไม่มีใครติดใจเลยเพราะตัวครูพูดไม่มีใครติดใจเลยไม่เป็นไรทำไปแล้วเสียชีวิตกลับไปพี่น้องบอกแล้วว่าชัยฏอนนั้นละกุมอาดูนอัลลอฮ์บอกเป็นศัตรูมันไปบอกฝั่งนู้นว่าน้องท่านจริงๆไม่ได้ตายไอ้นี่ทำซินาแล้วฆ่าเก็บศพฝังไว้ตรงนั้นมาขุดพี่น้องเจอเอาอาบิดคนนี้ถึงไว้พี่น้องจุดไฟจะเผาทั้งเป็นชัยฏอนมาบอกเอาไหมฉันจะช่วยบอกเอาสุญูดฉันครั้งเดียวฉันช่วยท่านเลยสุญูดครับสุญูดกับอิบลิสพอสุญูดถ้าพูดง่ายๆอานาบาริอุมมิดฉันกับเจ้านะตัวใครตัวมันตายอาบิดเข้มแข็งมายังไงนักอิบาดัตสุดยอดขนาดไหนจบชีวิตด้วยการสุญูดชัยฏอนนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนี่คือขุตุวะห์นี่คือย่างก้าวมันจะล่อเรามาเรื่อยๆและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของแผนชัยฏอนคือทำให้เราทรยศอัลลอฮ์โดยเราไม่รู้ตัวพี่น้องที่รักวันนี้เราจะทำยังไงครับพี่น้องคนมุมินผู้ศรัทธาเวลารู้สึกว่าชัยฏอนมันมาแล้วอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมคุมได้นะครับพี่น้องและถามว่าเรารู้ตัวไหมว่าชัยฏอนมาแล้วเข้าเล่นงานเรารู้ตัวไหมรู้ไหมถ้าไม่รู้นะอัลลอฮ์ไม่เอาโทษเลยรู้ไหมรู้คนหนึ่งขอโทษนะครับขโมยของก่อนขโมยรู้ไหมครับว่าบาปแล้วเวลาจะหยิบของคนเนี่ยความรู้สึกมาจะได้จิบเลยเอาเลยจิบเอาไว้ตอนนี้นะครับเรารู้ไหมว่าบาปรู้แต่ทำไมทำชัยฏอนกระซิบเราลืมขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์จังหวะนั้นหน้ามืดไม่มองอะไรแล้วรวมตัวทำไปเมื่อทำเสร็จถ้าคนดีก็เตาบัตถ้าคนไม่ดีมีช็อตสองทันทีนี่คือชัยฏอนมันล่อลวงอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมแล้วทุกคนจะมีกอรีนอยู่เสมอเขาเรียกว่าสหายมันเหมือนมันไม่ใช่สหายฮะมันยิ่งกว่าสหายที่
มันอยู่กับเราตลอดเวลามันอยู่กับเราตลอดเวลาผูกพันกับเราอยู่กับเราเรื่อยๆยิ่งเราลืมอัลลอฮ์เท่าไรพลังของมันมีมากกว่าเรามากขึ้นเท่านั้นหน้าที่กอรีนชัยฏอนคู่หูนั้นทำยังไงที่จะไม่ให้เราตออัตเชื่อฟังอัลลอฮ์สาบะถามแม้กระทั่งท่านและรอซูลนบีบอกนบีก็มีเหมือนกันแต่นบีอัลลอฮ์ช่วยจนชัยฏอนที่ทำหน้าที่หลอกรอซูลแพ้ครับพี่น้องยอมชัยฏอนหลอกนบีถึงขนาดไหนพี่น้องหลอกกระซิบกระซาบมาไอ้นั่นแหละสุดท้ายไปจับหน้าละหมาดเลยนะพี่น้องเคยเจอหะดีษใช่ไหมนบีบีบคอชัยฏอนเนี่ยรอซูลบีบชัยฏอนเนี่ยนะครับนบีว่าฉันรู้สึกถึงความเปียกที่มือของลิ้นของมันเลยถ้าฉันไม่นึกถึงดุอาของพี่น้องฉันคือนบีสุไลมานนะฉันจะจับมันผูกที่เสามัสยิดแล้วให้เด็กๆให้ผู้คนเนี่ยนะพี่น้องดูเลยชัยฏอนตัวนี้นบีบีบคอเลยนะพี่น้องบีบจนลิ้นโล่เล็บเปียกเขาเนี่ยมาจังๆกับเราถ้ามาทำกับเราอย่างนั้นตายไหมครับเพราะพอช็อกตาตั้งมันไม่ทำอย่างนั้นกับเรามันทำอีกแบบและสิ่งที่น่ากลัวพี่น้องนบีจึงสอนให้เราดูอัลลอฮุมะอินนีอันอุชริกะบิกะวะอะนาอะลัมวะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอะลัมนะครับโอ้อัลลอฮ์اللهم إني أستغفرك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم นะครับอัลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์อันอุชริกะบิกะวะอะนาอะลัมในการทำชิริกในสิ่งที่ฉันรู้และขอโทษต่ออัลลอฮ์ด้วยในการทำชิริกในสิ่งที่ฉันไม่รู้สิ่งที่น่ากลัวที่ผมพูดชัยฏอนมันจะมาเข้าใจว่ามันหวังดีกับเราหนึ่งในแผนชัยฏอนที่หลอกเรานะครับพี่น้องอุลามะกล่าวว่ามันจะหลอกเราให้หวังในความเมตตาของอัลลอฮ์เวลาเราพูดความเมตตาเนี่ยมันฟังเพื่อให้เรากระตุ้นในการเตาบัตนะเวลาเราอ่านเนี่ยพี่น้องลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาฮิอย่าหมดหวังนะในความเมตตาของอัลลอฮ์เราะห์มะตุลลอฮิวาซิอะห์ความเมตตาอัลลอฮ์กว้างขวางหะดีษนบีมาบอกอีกเรื่องความเมตตามุมินเวลาอ่านหรือเจอหะดีษแบบนี้ต้องเป็นตัวกระตุ้นให้เขาอยากจะเตาบัตนี่คือเป้าหมายแต่ชัยฏอนมันจะไม่ให้เราคิดอย่างนั้นมันจะบอกว่าท่านก็ทำดีมาเยอะแล้วถ้าผิดสักครั้งหนึ่งอัลลอฮ์อภัยโทษอยู่แล้วนะตัดสินใจดูหนังจากที่ไม่เคยดูมา 20-30 ปีนะเข้าโรงคิดเยอะนะครับคนไม่เคยเข้าตัดทิ้งไปนานนี่คิดเยอะเหมือนกันนะมันมากันสิบปีแล้วเราก็ครั้งแรกจากที่เรียบร้อยมานานแล้วเข้าไปดูสักครั้งเดียวในสิบฟามันมีเลยนะความหวังในใจอินชาอัลลอฮ์เรายกโทษให้แค่ครั้งเดียวเองเราก็ดีมานานแล้วสักครั้งอยากไปมันจะมีเหตุผลต่างๆนานาไปดูสิว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างไปดูสิว่าตอนนี้พัฒนาไปแบบไหนไปดูสิว่าคนมันเข้าไปแล้วมันทำมันมีเหตุผลต่างๆนานาสุดท้ายเขาเหมือนที่มันบอกกับอาดัมกับฮาวาใช่หรือไม่อัลลอฮ์บอกอย่าเข้าใกล้ต้นไม้อย่ากินลูกไม้นี่นะอิบลิสมาเลยไม่รู้ที่อัลลอฮ์ห้ามไม่ใช่อะไรหรอกอาดัมเอ้ยนอกจากว่าอันตะกูนมาละเคนนอกจากว่าท่านเวลากินไปแล้วลูกไม้เนี่ยนะท่านจะกลายเป็นมาลาอิกะฮ์และจะอยู่ในนี้ตลอดกาลเลยสวยไหมครับและอิบลิสมันไม่ได้พูดธรรมดามันสาบานชื่อของอัลลอฮ์ถ้ากินแล้วจะได้เป็นมะลาอิกะฮ์แล้วจะได้อยู่ในสวรรค์ตลอดกาลเลยفأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيهพี่น้อง أخرجهما
มันทำให้ออกได้มันหลอกได้เหตุผลที่มันสวยงามทั้งนั้นเลยเหตุผลที่มันบอกงดงามทั้งนั้นลาตัตตะบิอุขุตุวาติชัยฏอนอย่าตามก้าวของชัยฏอนอย่าตามก้าวของชัยฏอนพี่น้องพอบอกอย่าตามก้าวของชัยฏอนปัญหาวันนี้สิ่งหนึ่งที่มีปัญหาในบ้านในเมืองเรานะครับเวลาเราบางทีใช้ความสนิทจนลืมไปว่านี่คือแผนการของชัยฏอนชนิดหนึ่งแต่บางทีเพื่อนกันไม่คิดอะไรเยอะไงพี่น้องไม่คิดอะไรเยอะนะมาปุ๊บเห็นเพื่อนกันนะพี่น้องเราผู้ชายขับรถมาฟังบรรยายเสร็จแล้วมั้งเห็นนี่นั่นเห็นจูนั่นขึ้นรถไปฉันไปส่งก็คือไม่ได้คิดอะไรจริงๆนั่งรถไปด้วยกันพี่น้องเนี่ยไปส่งเพราะทางผ่านอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่คิดอะไรผู้หญิงก็ไม่ได้คิดแต่ชัยฏอนมันคิดถ้าตามอัลลอฮ์ลาตัตตะบิอุขุตุวาตอย่าตามก้าวแรกและก้าวสองมันจะมามันไม่ทำซีนากันในวันนี้หรอกครับพี่น้องก้าวแรกจะขึ้นกับเราเด้อก้าวสองไม่ยากที่จะขึ้นต่อมาเมื่อขึ้นสังเวียนได้ไม่ยากแล้วถ้าผู้ชกฝ่ายแดงน้ำเงินยอมขึ้นเวทีถึงไม่ต่อยถึง3 ยกมันก็ต้องเอาบ้างสัก2 ยกเคสหนึ่งเกิดขึ้นที่ผมพูดเราเป็นแรงบันดาลใจให้เป็นบทเรียนนะครับน่าตกใจสังคมมุสลิมเราเกิดขึ้นแบบนี้มีเคสหนึ่งเข้ามาถามมาสาระปัญหาเขาบอกว่าเพื่อนเขาผู้หญิงนะผู้หญิงก็มีลูกชายแล้วก็วันหยุดวันอะไรเนี่ยลูกชายก็เอาเพื่อนลูกมาเที่ยวบ้านพี่น้องนึกออกไหมเรามีลูกชายแล้วก็ลูกมาเอาเพื่อนมาเที่ยวบ้านแม่ความเป็นเพื่อนลูกไงก็คุยเลยครับเอาเพื่อนลูกมาพูดคุยอะไรต่างๆคุยไปคุยมาปรากฏว่าสนิทกับเพื่อนลูกคนนี้คุยจนเลยเถิดเราไม่คิดเลยนะว่ามันนะเรานี่รุ่นลูกไปเจอมะเพื่อนเนี่ยอัลลอฮ์มันจะจีบเรามะเพื่อนอย่าคิดอย่างนั้นนะครับพี่น้องชัยฏอนไม่คำนึงอายุเลยคุยไปคุยมาพี่น้องจนคุยไปฉันเชิญชู้สาวแต่ไม่ได้หมายความว่านัดเจอคือคุยแล้วไอ้เนี่ยคุยไม่ใช่ผู้ใหญ่คุยกับเด็กอะคุยเชิญรักใครแล้วครับพี่น้องแล้วแม่เพื่อนผู้หญิงคนนี้ก็มีสามีมีลูกแกคือเพื่อนมันนั่นแหละคุยไปจุดหนึ่งผู้หญิงนี้แม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วมันรู้สึกผิดไปแล้วอยากจะตอบรับอยากจะเลิกแต่ของแบบนี้ไม่ได้เลิกง่ายนะเวลาหัวใจผูกพันกับอะไรแล้วเวลาตัดฝืนนับสูงมากๆถามเราทำยังไงดีอาจารย์ผมบอกว่ายังไงก็ต้องเลิกเขาถามว่าบาปไหมอันนี้ไม่ต้องถามว่าบาปไหมอันนี้มันชัดเจนแล้วไอการคุยแบบนี้วันหนึ่งข้างหน้าชัยฏอนมันไม่ต้องการให้เราแค่คุยมันต้องการให้ถลำยิ่งกว่านั้นแต่อัลฮัมดุลิลละห์บ่าวของอัลลอฮ์เมตตาให้คิดได้สุดท้ายก็ยุติเขาเรียกว่าเบรกยังทันเมื่อเบรกยังทันเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากการไม่คิดอะไรนี่แหละครับเพื่อนลูกไม่ต้องซีเรียสเราไม่คิดอะไรแล้วรุ่นลูกพี่น้องรุ่นลูกอย่าลืมนะครับรุ่นลูกรุ่นไหนชัยฏอนต้องการที่สุดคือให้ท่านทรยศอัลลอฮ์เวลาเราเห็นอย่างนั้นมันเป็นบทเรียนพี่น้องสังคมเราอย่ามองนบีจึงบอกว่าอัลฮัมวัลเมาต์ยากคือความตายยากคือความตายเพราะคนที่เราจะประมาทที่สุดคือลูกญาตินั่นเองนะลูกพี่ลูกน้องบ้างญาติกับเพราะเราโตกันมาตั้งแต่เด็กเลยเรารักใคร่กันเหมือนพี่น้องพี่น้องไอเราเนี่ยไม่มีอารมณ์ทางเพศอะไรกับมันอยู่แล้วมันก็ไม่ได้คิดกับเราจับมือเราไม่คิดหุกกลมฮารอมเลยนะเราไม่คิดแต่อัลลอฮ์คิดสุดท้ายเราประมาทพอเราเรียนศาสนาเราบอกไม่จับเขา
มันเป็นธรรมดาต้องทำเลยบอกว่าชัยฏอนการล่อลวงของมันเข้ามาเป็นสเต็ปจนสุดท้ายเราทรยศอัลลอฮ์โดยเราไม่รู้เราทรยศโดยเราไม่รู้ชัยฏอนอันตรายกว่าศัตรูที่มาประจันหน้าตรงๆถ้ามันมาประจันหน้าตรงๆสู้กันมาเนี่ยไม่เราตายก็มันตายแค่นั้นเองแต่ชัยฏอนนบีบอกว่ายะจรีนะครับอินนัชชัยฏอนยะจรีมินับนิอาดัมมัจรัดดัมมันจะวิ่งในเส้นเลือดของลูกหลานอาดัมมันจะวิ่งในนี้นะพี่น้องทางโฟล์เลยนะมันมอเตอร์เวย์บายพาสเลยนะครับเวลาเราอิ่มสังเกตไหมว่าเวลาอิ่มชาวามันจะเยอะกว่าปกติอารมณ์หรือความโมโหมันจะเยอะกว่าตอนเราหิวทำไมครับไม่แปลกคนดื่มน้ำน้อยเลือดเขาเรียกอะไรนะเลือดหนืดเลือดมันจะหนืดใช่ไหมครับเวลาดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยหมอว่าดีเลือดมันไหลตามสุขภาพก็เป็นอย่างนั้นตามหะดีษนบีกันชัดเวลาอดอาหารนบีว่าหลอดเลือดเส้นเลือดเนี่ยนะมันจะแคบลงเมื่อมันแคบชัยฏอนจะวิ่งลำบากแต่เวลาเราอิ่มมันไหลเลยพี่น้องพอมันไหลพลังมันจึงเยอะแล้วทำยังไงครับพี่น้องมันฝึกฝนตัวเองในการหลอกลวงคนตลอดเวลาวันนี้เราและท่านอย่าคิดว่าเราเอาชนะมันได้นะแต่จงคิดเสมอว่าขอดุอาจากอัลลอฮ์ขอความคุ้มครองจากมันครับครับแต่ทีนี้อุลามะอธิบายเองอัลลอฮ์ล่ามโซ่ไม่ใช่ทำงานไม่ได้ผมไปพูดที่นี่หรือเปล่านะไม่ใช่นะล่ามโซ่เนี่ยเราเวลาคนถูกตรวนขาน่ะเดินได้ไหมครับได้แต่ช้านะมันไม่ใช่หลอกไม่ได้เลยนะครับยังทำงานได้แต่มันไม่เหยียบรอยยี่มันเดือนปกติเลยบอกว่าพอพูดตรงนี้นะครับชัยฏอนมันทำงานแบบนี้เราในฐานะบ่าวขอรับเราอย่าคิดว่าเราเอาชนะมันได้แน่เราต้องขอความคุ้มครองเหมือนเวลาเราเจอหมาหลุดนะครับพี่น้องหมาหลุดออกมาจากบ้านคนหมาดุเขาเขียนว่าแล้วว่าระวังสุนัขดุมันหลุดออกมาหมาตัวเล็กนิดเดียวเทียบกับเรานะตัวไม่ถึงหัวเข่าอย่าคิดว่าตัวเล็กเราสู้สบายเยินเลยนะครับแล้วทำยังไงพี่น้องวิธีรอบดีที่สุดทำยังไงฮะพี่แดงหมาหลุดเรียกพี่แดงสิครับเพราะพี่แดงเป็นเจ้าของหมาเดี๋ยวพี่แดงก็ออกมาเรียกไอ้โบ้มาเลยเห็นไหมพี่แดงพูดคำเดียวไอ้โบ้ชื่อตรงกับใครมาอัพนะดีไม่พูดไอ้แมวไอ้โบ้ส่วนใหญ่ไม่ใช่ไอ้โบ้คนเองมาแล้วมาเลยตอนแรกอยู่กับเราตาขวางแยกเขี้ยวได้ยินเสียงพี่แดงไอ้โบ้หูตกเลยพี่น้องขาติ๊กหันกลับมาเดินเข้ารถจบเราไปสบายนี่อัลลอฮ์สอนอะไรพี่น้องขนาดหมายังต้องเรียกพี่แดงแล้วชัยฏอนยิ่งกว่าหมานะครับพี่น้องอย่าคิดสู้กับมันเองจงเรียกเจ้าของมันมาจัดการอาอูดุบิลลาห์มินัชชัยฏอนิรเราะญีมจบครับเรียกเจ้าของไอ้ที่บุญเพราะไม่เรียกเจ้าของและที่ปัญหาบุญทุกวันนี้นะพี่น้องเพราะไม่กลับไปหาเจ้าของไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้ไม่ต้องดุอาก็ได้เรียบร้อยเคยเห็นวัวพันหลักไหมครับเคยเห็นไหมมั้ยวัวมันเดินรอบพันขาข้างเดียววัวมันคิดเองขาข้างเดียวเดี๋ยวเอาออกเองก็ได้เดินวนไปวนมาวนไปตอนแรกข้างเดียวคราวนี้มัดสี่ขาล้มคว่ำเลยทำไมไม่เรียกเจ้าของพันคันข้างเดียวเดินลำบากโม่สักทีสิพี่น้องเจ้าของอยู่ข้างในเฮ้ยเป็นอะไรวะปกติมันไม่ร้องตอนนี้มาอัลลอฮ์เชือกพันขาเขาก็คลี่ออกจบมีปัญหาอะไรนะเรียกเจ้าของกู้ภัย1669ใช่ไหมกู้ภัย1669ต้องใช้เวลาในการตรวจเวลาโดนอะไรมีปัญหาชัยฏอนหลอกล่อ
ไม่ต้องกดโทรศัพท์อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมจบเลยพี่น้องจบเลยนะครับนะฉะนั้นนี่คือการหลอกการล่ออัลลอฮ์บอกแล้วอัลลอฮ์สอนวิธีแล้วเหลือเราจะตามหรือไม่อยู่ที่เราเองตามหรือไม่ตามเอาหรือไม่เอาถ้าตามเดินตามอัลลอฮ์นะถ้าไม่ตามอยู่กับชัยฏอนตลอดเวลาเลยพี่น้องเราอุบิลลาฮิมินซาลิกนะครับเวลาเรารู้ตรงนี้เป็นมาตรฐานอย่างหนึ่งว่าอิบลิสมันจะอยู่และดูนิสัยมันนะครับตอนที่มันออกจากสวรรค์นั้นมันบอกอัลลอฮ์ว่าบิมาอักไวตะลีด้วยกระแสที่พระองค์ทำให้มันลงนิสัยคนชั่วมักจะโทษคนอื่นเสมอแต่อาดัมเวลาพลาดนบีเราพี่น้องบิดาของเราเวลาพลาดไม่โทษอัลลอฮ์เพราะพระองค์ทำให้ฉันผมไม่เลยพี่น้องกลายเป็นว่ารับบานาซอลัมนะข้าอาธรรมตัวข้าไปแล้วยาอัลลอฮ์สุดท้ายขอความเมตตาขอการอภัยโทษนี่คือคนดีแต่คนเลวมันโทษหมดเลยพี่น้องนะไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีเพราะไอ้นั่นเพราะไอ้นี่นี่นิสัยอิบลิสดังนั้นนะครับพี่น้องอิบลิสไม่ตายและอัลลอฮ์ก็ยังอยู่ตลอดไปจงขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์และพี่น้องจะปลอดภัยทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อินชาอัลลอฮ์นะครับอีกประมาณ10 นาทีได้นะครับผมนะมีอะไรไหมครับพี่น้องจะมุซาการะห์เชิญนะครับระวังติดกล้องนะลูกนะครับระวังนะครับเชิญครับอาจารย์เรียกตัวร้องหน่อยไอ้ยันนุ่นเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนเรียกใช้หน่อยนะเอรุ่นนี่ไม่แก่ลงไปเลยนะครับมากี่ทีก็เท่าเดิมสิงหาเนี่ยผมมาเดี๋ยวพอคิวผมเนี่ยตอนนี้ผมไม่ค่อยรู้อะไรกับชีวิตผมเลยนะอาจารย์เตรียมทำการบ้านด้วยวันเดือนสิงหามีคิวอาร์ตี้ไหมวะนะวันเสาร์นี่เราอยู่ยุทธยานะเจ้าบ่าวมือใหม่เจ้าสาวป้ายแดงอัลลอฮ์คุยเลยไม่อะไรแล้วนะจริงๆกันนะแบบเจ้าบ่าวมือใหม่เจ้าสาวและเจ้าบ่าวที่ป้ายอะไรนะครับนะบอกเจ้าบ่าวป้ายแดงด้วยอันนี้ผมข้อนี้น่าสนใจผมแนะนำนะครับทำโปสเตอร์ PR อินชาอัลลอฮ์ที่มานะรอมาป้ายอะไรแล้วจะนะถ้าป้ายเนี่ยรุ่นมาผมนี่ป้ายดำแล้วก็ทะเบียนรอบที่3แล้วนะวัยรุ่นอินชาอัลลอฮ์อันนี้ดีป้ายดำแต่นะเจ้าบ่าวป้ายมือใหม่ครับแล้วก็เจ้าสาวป้ายแดงอาสมศักดิ์เป็นคนคิดเองนะอันนี้นะเราดูนะดีนะครับใครมีลูกหลานยังไม่แต่งงานนะมานะหรือแต่งงานแล้วหรือเราเองก็เถอะหรือลูกยังเล็กๆอยู่เอามาฟังนะครับบางคนบอกไอ้ลูกฉันเล็กอยู่ไม่ต้องคิดมากตัวเล็กนะพ่อแม่นะครับขอคู่ครองให้ลูกได้นะบางคนลูก7 ขวบเราขอให้มันมีแต่งงานมีสามีมีปัญญาไม่ได้ให้มันแต่งตอนนี้อนาคตข้างหน้าขออัลลอฮ์ส่งคนที่ดีมาที่จะดูแลลูกเราต่อไปขอได้แล้วนะครับพี่น้องผมไม่เป็นไรให้มันโตก่อนก็ขออย่าไปรอโตเดี๋ยวมันชิงก่อนเราเข้าใจมากนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวฝากมาแล้วเลยนะป้ายแดงป้ายพรุ่งนี้อาจารย์เป็นพยานที่ไหนพรุ่งนี้ก็เชิญด้วยถ้าใครจะไปเนี่ยอันมีรอโรงเรียนมีรถเปิดไปหน้าเพจผมนะครับโทรเข้าฟรีทุกรายมีอาหารเลี้ยงไม่จำกัดจำนวนรู้จักเพจก็เรียกตัวเรานะกี่โมง2 ทุ่มครึ่งนะแต่งมาอาสมศักดิ์เข้าไปในเพจผมนะครับแล้วก็มันจะมีโปสเตอร์สีน้ำตาลอยู่รูปพระเอกขี่ม้าอยู่นะข้างล่างโปสเตอร์มันมีเบอร์โทรอยู่รีบโทรไปจองนะเข้าฟรีหมดเลยบอกโอ้ไปมีรอแต่งตัวยังไงผ้าถุงก็เข้าได้ไม่เป็นไรบอกมางานบรรยายอาจารย์ปั๊บเข้าได้หมดเช้าแล้วนะใครไม่เข้าก็ออกกลับบ้านไปเปลี่ยนซะเข้าได้หมดนะเข้าได้หมดไม่ต้องไปซีเรียสนะ
จะมี5 ดาวจะไม่มีค่าอะไรถ้าไม่ได้พูดเรื่องศาสนานะอามีนฮะมาขอดุอาด้วยนะอัลลอฮฺนะดุอาบารักัตอัลลอฮฺสั่งให้เราด้วยนะพี่น้องไปนะลงทะเบียนก่อนครับโทรไปแจ้งนะฮะโทรไปแจ้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาล็อกไปเลยเข้าฟรีข้าวอาหารก็ฟรีไปเลยได้ชาวบ้านเขาว่างนะครับพี่น้องเวลาที่เขาบอกเราว่าที่เขาบอกเราว่าฉันเนี่ยแค่ดาวรับครับถูกต้องทำตามนั้นเองถูกต้องเขาจะโดนเราลงโทษเรียบร้อยเอาอย่างนี้มันอันนี้นะครับมีในสุราอิบราฮิมเวลาที่อัลลอฮ์ตัดสินแล้วนะครับสวรรค์นรกแล้วว่าก็ละชัยฏอนลัมมากุดีอัลอัมรชัยฏอนมันจะขึ้นพูดปราศัยครั้งใหญ่เลยสุดท้ายเขามาแล้วไปนู่นเลยนะพี่น้องบอกว่าอินนามาดะอูตุกุมฟัสตะจับตุมลีแท้จริงฉันเป็นแค่ผู้เรียกร้องแต่ท่านตอบรับฉันเองผมชวนเพื่อนกินเหล้าผมบาปไหมครับบาปไหมครับผมไม่ได้จับมือบางทีบาปไหมครับบาปชี้นำทางชั่วและเขาทำโดนด้วยและอิบลิสมันสัญญาแล้วว่ามันจะขวางให้ได้มันบอกแค่เรียกร้องเองและเจ้าก็ตอบรับและตะลูมูนีวะลูมูอันฟุสกุมอย่าด่าฉันนะแต่จงด่าตัวเองสิ่งใดที่ฉันสัญญาอะไรเอาไว้วันนี้ถ้าพูดง่ายๆฉันผิดสัญญาแล้วสิ่งใดอัลลอฮ์สัญญานั่นคือเรื่องจริงจบไหมครับอัลลอฮ์ไปหักหลังวินาทีสุดท้ายเจ็บปวดจริงนะพี่น้องอิบลิสไม่ได้จับมือเราแล้วก็บีบให้จับเหล้าเข้าปากแค่เรียกร้องแล้วเราก็ตามจริงนะครับไม่ได้โกหกเลยจริงฉะนั้นดุอาให้อัลลอฮ์ปกป้องพวกเราทุกคนนะครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ได้อินชาอัลลอฮ์นะครับให้เราชัยชนะพ้นจากแผนการของมันได้นะครับอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอิสติฆฟารเยอะๆซิกรุลลอฮ์มากๆและอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเราอัลลอฮ์วะละนะครับเดี๋ยวเราได้พบกับจารุนาซิดอันมานิตจะนะเซลฟี่นะวัยรุ่นเนี่ย3 จังหวัด 4 จังหวัดชอบหมดเลยอันนี้จริงนะเซลฟี่รู้จักใช่ไหมมั้ยชอบถ่ายรูปอะไรนะครับ77 จังหวัดจริงๆมันชอบหมดเลยเพียงปัญหาว่าอันนี้ผมเตือนน้องๆสาวๆเพราะผู้ชายแบบเราเนี่ยคนพิศวาสคงไม่ค่อยมีอะไรน้อยมากๆที่แบบโอ้โหดูรูปคือน้อยผู้ชายออกรูปออกมาแล้วแบบชวนฝันกันน้อยมากๆดูรูปโปสเตอร์เราบรรยายคงไม่ชวนฝันขนาดนั้นนะพี่น้องนะแต่รูปผู้หญิงนะครับอันนี้ผมบอกให้นะที่ใต้นะหรือที่ไหนก็ตามแค่รู้ชื่อท่านรู้ชื่อแม่ท่านเขาทำไสยศาสตร์ได้เลยครับอันนี้ทำได้จริงนะแล้วข้อมูลโปรไฟล์เช็คประวัติง่ายที่สุดคือเอาจาก Facebook รูปเวลาผู้หญิงลงเกิดคนจะทำได้เลยอันนี้ผู้ที่มีประสบการณ์ด้านเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะแต่แกไม่ได้ทำนะบอกอย่างนะขอแค่รู้ชื่อเจ้าตัวและรู้ชื่อแม่ทำได้เลยไม่ต้องไปเอาไอ้รอยดินใต้รองเท้าผ้ารอยเช็ดแล้วไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องไปเอาของอะไรแบบยุ่งยากเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าไสยศาสตร์ออนไลน์โอ้ใช้ตันขนาดนั้นเลยเหรอก็บอกแล้วมันมีการพัฒนาเราต่างหากที่เป็นพัฒนาอะไรเลยระวังนะผู้หญิงเวลาโพสต์รูปอะไรพี่น้องเกิดไปต้องตาต้องใจนักไสยศาสตร์เข้าคลั่งไม่รู้ตัวนะครับพอไม่รู้ตัวมีบ้านผมนี่มีอยู่คนนะงานการไม่ทำอะไรเลยผู้ชายนี่ในสายบุรีนะกำปงเลยไม่ทำอะไรเลยแต่ผู้หญิงเข้ามาหาระดับราชการระดับครูระดับดีๆนั่นเลยสุดท้ายชาวบ้านต้องให้มันฮิจเราะห์ไปอยู่ที่นี่สุดท้ายมันอยู่ที่นี่ไม่ได้
มีงานไม่มีความหล่อไม่มีอะไรเลยทำไมคนเข้าหาตลอดแล้วผู้หญิงแบบบิ๊กๆกันนั้นเลยนะหนึ่งในนั้นเราวันเราอะไรอิลมูแบบนี้นะระวังนะครับฝากไว้ด้วยครับและจริงใจขอบคุณมากนะครับสิ่งใดผิดพลาดผมขอมาอัพพี่น้องทุกท่านนะและขอให้เราได้เจอกันสุดท้ายเลยนะที่สวรรค์ฟิรเดาส์อินชาอัลลอฮ์อามีนขอบคุณมากครับกับเวลากับฟิกอะไรกันครับเป็นยาผสมยานี่กินได้ไหมเลือกตัวอื่นแต่ว่าฮับตุโซดาอะไรมีเยอะเหล้าผสมยาใช่อันนี้มันขีดเล่ากุลามาดีที่สุดเลิกอย่าใช้ของเรานะครับอะไรนะถ้าพี่น้องว่าเย็นนี้อัสรีสวนพลูนะครับเขาว่าไงนะครับอะไรจะมาไม่สาระไม่ควรนะว่าไงนะนั่นนี่ยกของสุดท้ายส่วนพลูใช่ไหมมั้ยอินชาอัลลอฮ์ดูศิลปะมาอยู่ซบหน้าพออาติกมาอยู่ซบหลังเลยอัลฮัมดุลิลละขอบคุณมากนะครับมาแล้วเดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากครับพี่น้องทุกท่านนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ